เดียวต้มใส่ใบมะขามอ่อนวิถีพื้นบ้านครับอยู่หากินคนอีสานบ้านเฮาได้ปะตัวเดียวครับตัวเดียวกันสิบอกว่านะมันเป็นดีใครตัวนี้ไหมยิงแม่ใครปะบ่งูกระไรป้องงูดิงูอย่างงูน้ำมันงูนี่แหละเห็นที่3 ตัวแดงไปอยู่ครับยิงกำลังเสียครับหลายตักน้องแต่มันเอาไม่ค่อยได้เล็กโตนี่น้ำลุกข้างทางถนนกันเลยเกี่ยวห้องยุคข้างในเจ้ามันห้องที่ข้างไหนบุ๊หาตัวใหญ่ครับ2 ตัวดิได้เหรอนี่วะนี่ปะว่ามีเห็นวะเห็นนู่นเป็นบาทเป็นไงเหรอไม่ได้ไปแต่ป้าหยาในห้องอยู่ใกล้ๆห้องนี่ห้องใส่ห้องไงทุ่งห้องแบบมีการแบบโอ้ยเนี่ยเดี๋ยวนั้นเลยคุณนะหลายคักทีเดียวเห็นไหมพูดนั่นเดี๋ยวไอ้ข้างใครมาลังเนี่ยได้ปะตัวนึงแล้วครับใช้ย่างดีเลยขนาดตัวนึงลอยลงกันเห็นไหมนั่นเห็นไหมลอยลงนี่ตัวนึงนี่ตัวนึงเนาะมันจะไต่งาใหม่เนาะลงยากพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้โตเรื่องนี้ต้องลงเนี่ยคือขว้างขางถนนแล้วครับนี่ไอ้กระลังห่างข้างกลางวางนี่ หนาวอยู่ไม่ยังเหลือเลย คือยางเก่าหมดดักเลยส่วนได้เหรอได้อยู่ได้อยู่ได้หรอ นี่เลยนี่เป็นหนึ่งครับสิได้ปะข้ายาโอ้ยตัวนี้ครับได้แล้วเก็บครับฝนตกครับงูก็ออกหากินคนก็ออกหากินตายซะปล่อยมันไปตาบ้านทิ้งเลยวะล่ะครับปล่อยมันซะนี่น้องเหยียบหลายเลยครับคงก็สิเอาเรื่องจะเอาไปน้ำลอยลอยลงแรงเข็มหมดแล้วตัวนึงหมดอีกแล้วครับ
อีสานครับพี่น้องอึงฟางฝนตกไหมครับฝนตกไหมกำลังอึงกำลังสิออกจากป่าครับเดี๋ยวไปเก็บครับพี่น้องเก็บครับอ๋อเอาซ้ำพ่อเด็กกินนะแค่พันนะเท่าไหร่3 โลอยู่บ่อยู่ 2 ลูก ประมาณนี้เนาะโอ้ซ้ำนี่ก็กินมาเด้อ แม่ ครับไต่ข้าวเดียวถึง30 นาทีว่าหัวไต่ไหมข้าวเดียวเนาะหลายกินมาเมื่อเด้อครับนี่ต้มใส่ใบมะขามอ่อนเป็นวิถีพื้นบ้านครับเป็นอยู่หากินคนอีสานบ้านเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับฝนตกแล้ว